การเดินทางสู่อวกาศเคยเป็นเพียงแนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของมนุษย์ได้เปลี่ยนจินตนาการนั้นให้กลายเป็นความจริงในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปสำรวจเบื้องหลังการเดินทางที่ท้าทายขีดจำกัดเหล่านี้สู่อวกาศอันกว้างใหญ่อันเป็นบทพิสูจน์ถึงศักยภาพและความฝันอันไร้ขีดจำกัดของมนุษยชาติครับในปี 1959 องค์การนาซาเริ่มภารกิจส่งมนุษย์สู่อวกาศในโครงการ Mercury โดยร้องขอให้กองทัพสหรัฐเสนอบุคลากรที่มีคุณสมบัติเฉพาะได้แก่นักบินเครื่องบินเจ็ตที่มีประสบการณ์บิน 1,500 ชั่วโมงและมีพื้นฐานวิศวกรรมความสูงต้องไม่เกิน 180 เซนติเมตรเพื่อให้เหมาะกับแคปซูล Mercury ที่มีพื้นที่จำกัดจากผู้สมัครราว 500 คนนาซาคัดเลือกชาย 7 คนที่กลายเป็นตำนานในชื่อ Mercury 7 ซึ่งเป็นนักบินอวกาศรุ่นแรกของสหรัฐเมื่อเวลาผ่านไปเกณฑ์การคัดเลือกได้เปลี่ยนแปลงไปในยุคหลังโครงการ Mercury นาซาเริ่มเน้นคุณวุฒิทางวิชาการโดยผู้สมัครต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกในสาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแพทยศาสตร์หรือวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เปิดโอกาสให้ทั้งชายและหญิงจากหลากหลายสาขาเข้าร่วมทำให้คณะกรรมการต้องคัดกรองใบสมัครนับหมื่นในแต่ละรอบสถิติระบุว่าผู้สมัครส่วนใหญ่ต้องยื่นใบสมัครหลายครั้งก่อนจะได้รับเลือกผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะถูกส่งไปยังศูนย์อวกาศจอห์นสันในเมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสเพื่อเข้าโปรแกรมฝึกอบรมและประเมินผลเป็นเวลา 2 ปีซึ่งครอบคลุมการฝึกเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมสุดขั้วและการฝึกเดินในอวกาศซึ่งดำเนินการในสระน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Neutral Buoyancy Laboratory เพื่อจำลองสภาวะไร้น้ำหนักผู้สมัครต้องผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งเช่นว่ายน้ำ75 เมตร3รอบสระโดยไม่หยุดพักขณะสวมชุดบินและรองเท้ากีฬานอกจากนี้การฝึกยังรวมถึงการเรียนรู้การใช้แขนหุ่นยนต์การจัดการระบบของสถานีอวกาศนานาชาติและการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินภาษารัสเซียเป็นอีกหนึ่งทักษะที่จำเป็นเนื่องจากต้องทำงานร่วมกับทีมรัสเซียบนสถานีอวกาศนานาชาติการฝึกจิตวิทยายังสอนเทคนิคจัดการความเครียดและการสื่อสารในภารกิจระยะไกลเช่นภารกิจไปดาวอังคารที่อาจมีความล่าช้าของสัญญาณถึง 20 นาทีต่อทิศทางในปี 2025 นาซาได้ประกาศรายชื่อนักบินอวกาศรุ่นที่ 24 จำนวน 10 คนซึ่งคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า 8,000 คนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจวงโคจรต่ำดวงจันทร์และดาวอังคารตั้งแต่ Mercury 7 ในปี 1959 จนถึงปัจจุบันนาซาได้คัดเลือกนักบินอวกาศรวม 370 คนโดยการคัดเลือกล่าสุดเน้นความแข็งแกร่งทางจิตใจและความสามารถในการปรับตัวเพื่อรองรับภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นดังคำกล่าวที่ว่านักบินอวกาศรุ่นใหม่นี้คือตัวแทนของยุคทองแห่งการสำรวจอวกาศพวกเขาจะนำพามนุษยชาติไปสู่ดวงจันทร์ดาวอังคารและที่ไกลกว่านั้นการสำรวจอวกาศของมนุษย์ล้วนเป็นผลจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมยานอวกาศซึ่งมีพัฒนาการต่อเนื่องตั้งแต่ยุคบุกเบิกในทศวรรษที่ 1950 จนถึงยุคนวัตกรรมเอกชนในปี 2025 ในปี 1957 การส่งดาวเทียมสปุตนิก 1 โดยสหภาพโซเวียตได้จุดประกายการแข่งขันด้านอวกาศสหรัฐตอบโต้ด้วยการก่อตั้งนาซาและเร่งพัฒนาโครงการอพอลโลที่มุ่งสู่ดวงจันทร์ยานอวกาศในยุคแรกเช่น Mercury, Gemini และ Apollo ใช้อลูมิเนียมอัลลอยเป็นวัสดุหลักเนื่องจากมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงนอกจากนี้ยังต้องทนความร้อนสูงถึง 2,760 องศาเซลเซียสเพื่อปกป้องนักบินเช่นอารัน เชฟเพิร์ดขณะกลับสู่พื้นโลกในปี 1961 ต่อยานอพอลโลได้พัฒนาแผ่นกันความร้อนที่สามารถเผาไหม้ชั้นนอกเพื่อดูดซับความร้อนมหาศาลขณะกลับจากดวงจันทร์หัวใจของยานอพอลโลคือจรวด Saturn V ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ F1 จำนวน 5 เครื่องให้แรงขับรวม 7.5 ล้านปอนด์สามารถยกยานหนัก 50 ตันสู่วงโคจรและส่งไปยังดวงจันทร์การเชื่อมชิ้นส่วนยานใช้เทคนิคทังสเตนอินเนอร์ตแก๊สเพื่อให้รอยต่อแน่นสนิททนต่อสุญญากาศและแรงสั่นสะเทือนในยุคปัจจุบันปี 2025 การสำรวจอวกาศถูกขับเคลื่อนโดยบริษัทเอกชนเช่น SpaceX Blue Origin และ Relativity Space ซึ่งนำนวัตกรรมใหม่มาใช้โดย Relativity Space นำเสนอเครื่องพิมพ์ 3D โลหะขนาดยักษ์
ชื่อ Stargate เพื่อสร้างชิ้นส่วนขนาดใหญ่เช่นถังเชื้อเพลิงซึ่งช่วยลดน้ำหนักและจุดบกพร่องได้ถึง 90% เมื่อเทียบกับวิธีดั้งเดิมจรวด Terran 1 ของบริษัทซึ่งเปิดตัวในปี 2023 มีชิ้นส่วน 85% ที่สร้างจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติและกำลังพัฒนาจรวด Terran R ที่จะสร้างจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติทั้งหมดสำหรับภารกิจดาวอังคารความก้าวหน้าล่าสุดคือแนวคิด In-Orbit Manufacturing ซึ่งใช้หุ่นยนต์และเครื่องพิมพ์ 3D ผลิตชิ้นส่วนในอวกาศตัวอย่างเช่นโรงงานผลิตแบบพิมพ์ 3 มิติในอวกาศที่ติดตั้งบน ISS สามารถพิมพ์ชิ้นส่วนพลาสติกได้ตั้งแต่ปี 2016 และในปี 2024 ได้มีการปฏิบัติการพิมพ์โลหะชิ้นแรกในอวกาศซึ่งช่วยให้นักบินอวกาศพิมพ์ชิ้นส่วนที่ต้องการได้ทันทีอนาคตของจรวดจึงอาจไม่ได้ถูกตีแต่ถูกพิมพ์ขึ้นทีละชั้นทั้งจากบนโลกและในอวกาศการเดินทางสู่อวกาศไปยังดวงจันทร์หรือดาวอังคารต้องอาศัยการคำนวณวงโคจรที่แม่นยำศาสตร์นี้มีรากฐานจากผลงานของคอนสแตนติน ซิออลคอฟสกี้นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียผู้ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งจรวดศาสตร์เขาได้พัฒนาสมการจรวดซึ่งเป็นรากฐานในการคำนวณว่าจรวดต้องใช้เชื้อเพลิงเท่าใดเพื่อหนีแรงโน้มถ่วงและเข้าสู่วงโคจรเป้าหมายในปี 1925 วอลเตอร์ โฮมมัน วิศวกรชาวเยอรมันได้นำเสนอวิธีการเดินทางที่ประหยัดพลังงานที่สุดเรียกว่าวงโคจรถ่ายโอนแบบฮอฟมันเพื่อเคลื่อนยานจากวงโคจรโลกไปยังดาวอังคารเส้นทางการโคจรจะเป็นวงรีที่มีจุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดตรงกับระยะห่างของโลกและจุดไกลที่สุดตรงกับดาวอังคารการเดินทางอาศัยการจุดเครื่องยนต์2 ครั้งแรกเพื่อผลักยานเข้าสู่วงโคจรแบบฮอฟมันจากนั้นยานจะเคลื่อนด้วยแรงเฉื่อยไปประมาณ 8-9 เดือนและเมื่อถึงเป้าหมายจะจุดเครื่องยนต์ครั้งที่2เพื่อชะลอและเข้าสู่วงโคจรใหม่สำหรับการเดินทางไปดาวอังคารด้วยวิธีนี้ต้องรอจังหวะที่เรียกว่า Launch Window ซึ่งเกิดขึ้นทุก26 เดือนยานต้องออกเดินทางโดยนำหน้าดาวอังคารที่มุมประมาณ44 องศาเพื่อให้ไปถึงตำแหน่งที่ดาวอังคารจะอยู่พอดีหากพลาดช่วงเวลานี้ต้องรออีก2 ปีการลงจอดต้องใช้เทคนิค Aero Braking ซึ่งอาศัยแรงเสียดทานจากชั้นบรรยากาศของดาวอังคารรวมถึงร่มชูชีพและระบบ Sky Crane ช่วยชะลอความเร็วเช่นในภารกิจ Perseverance ในปี 2021 ซึ่งลงจอดใน Jezero Crater ด้วยความแม่นยำสูงการส่งยานอวกาศออกไปเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่การนำลูกเรือกลับสู่โลกอย่างปลอดภัยนั้นท้าทายอย่างยิ่งโดยเฉพาะในโครงการอพอลโล 11 ยานคอมมานด์โมดูลเป็นส่วนเดียวของยานอพอลโลที่ออกแบบให้กลับสู่โลกมีโครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอัลลอยรูปทรงทู่มนเพื่อช่วยลดความร้อนและเพิ่มแรงต้านอากาศพื้นผิวยานเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่จะเผาไหม้ชั้นนอกเมื่อสัมผัสความร้อนสูงถึง 2,760 องศาเซลเซียสเพื่อปกป้องโครงสร้างภายในและลูกเรือกระบวนการกลับสู่โลกเริ่มต้นเมื่อยานออกจากวงโคจรดวงจันทร์เดินทาง 3-4 วันเมื่อเข้าใกล้โลกที่ระดับความสูง120กิโลเมตรยานจะปรับมุมเพื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็ว 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีแรงต้านอากาศมหาศาลทำให้เกิดพลาสมารอบตัวยานอุณหภูมิสูงถึง 2,760 องศาเซลเซียสซึ่งช่วงนี้จะเกิดพลาสมาแบล็คเอาท์ซึ่งรบกวนสัญญาณวิทยุนาน 3-5 นาทีจากนั้นที่ความสูง 3 กิโลเมตรร่มหลัก 3 ตัวขนาด 25.4 เมตรจะถูกกางออกลดความเร็วลงเหลือ 3 เมตรต่อวินาทียานจะลงจอดในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้หมู่เกาะฮาวายด้วยความแม่นยำภายในรัศมี 10 กิโลเมตรจากจุดเป้าหมายการนำยานคอมมานด์โมดูลกลับสู่โลกในโครงการอพอลโลแสดงถึงความสำเร็จของการคำนวณที่แม่นยำการออกแบบที่ชาญฉลาดและความกล้าหาญของนักบินซึ่งพิสูจน์ว่ามนุษยชาติสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อสำรวจจักรวาลและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยการรักษาเส้นทางในสุญญากาศต้องใช้เครื่องมือและซอฟต์แวร์ขั้นสูงเครือข่าย Deep Space Network หรือ DSN ของ NASA ซึ่งมีเสาอากาศขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาสเปนและออสเตรเลียเป็นหัวใจสำคัญในการสื่อสารและติดตามยาน DSN จะส่งและรับสัญญาณวิทยุเพื่อคำนวณระยะทางและความเร็วหากพบการคลาดเคลื่อนทีมภาคพื้นดินจะส่งคำสั่งให้ยานปรับทิศทางเช่นในภารกิจ Perseverance ในปี 2020 DSN ช่วยให้ยานลงจอดใน Jezero Crater ด้วยความแม่นยำภายใน 1.7 กิโลเมตร
Star Tracker เป็นกล้องบนยานที่ใช้ถ่ายภาพดาวที่มีตำแหน่งคงที่เช่นดาวซิริอุสหรือดาวคาโนปัสและเปรียบเทียบกับแผนที่ดาวในคอมพิวเตอร์เพื่อกำหนดทิศทางของยานในภารกิจ Mars Pathfinder ในปี 1997 Star Tracker มีบทบาทสำคัญในการรักษาทิศทางของยานระหว่างการเดินทาง 7 เดือนข้อมูลเหล่านี้จะถูกประมวลผลด้วยอัลกอริทึม Kalman Filter ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ประมาณตำแหน่งและความเร็วของยานได้อย่างแม่นยำโดยทำงาน 2 ขั้นตอนทำนายสถานะถัดไปของยานและอัปเดตค่าที่ทำนายด้วยข้อมูลจากการวัดจริงของ DSN และ Star Tracker วิธีนี้ช่วยลดสัญญาณรบกวนและทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำในภารกิจ Apollo 11 Kalman Filter มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการนำทางยานผ่านระยะทาง 384,400 กิโลเมตรไปยังดวงจันทร์และกลับสู่โลกทำให้ยานลงจอดใน Sea of Tranquility ด้วยความคลาดเคลื่อนเพียง 7 กิโลเมตรและกลับสู่มหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างปลอดภัยการคำนวณทางฟิสิกส์เป็นหัวใจสำคัญของภารกิจอวกาศควบคู่ไปกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมแต่เหนือสิ่งอื่นใดความกล้าหาญของนักบินอวกาศและการสนับสนุนจากครอบครัวคือปัจจัยที่แท้จริงที่ช่วยให้พวกเขาเข้าสู่ความเวิ้งว้างด้วยความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้กลับมาพัฒนามนุษยชาติและโลกใบนี้ CBD Sleep Capsule เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เร่งให้หลับในทันทีแต่จะช่วยให้สมองลดการโฟกัสลงครับและเตรียมพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติผู้ที่เคยใช้ระบุว่าเมื่อรับประทานก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงช่วยให้หลับสบายขึ้นและไม่รู้สึกปวดศีรษะหลังตื่นนอนแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ